สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแอดมินโอนะคะบายแพมบ้าเจมค่ะวันนี้วันอาทิตย์เนาะมาเจอกันทุกวันอาทิตย์อีกแล้ววันหยุดสุดชิลพาเที่ยวเมืองจันทร์ค่ะวันนี้โอพามาที่ไหนเอ่ยสังเกตข้างหลังจะเป็นน้ำตกผิวนะคะที่มีปลาเยอะแล้วก็แบบว่าเป็นน้ำตกเย็นๆนะคะถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยอีกที่หนึ่งของเมืองจันทร์เลยค่ะถ้าใครมาจันทบุรีเนี่ยก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะน้ำตกผิวเดี๋ยวตามโอมาดูข้างในกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนเนาะแล้วปลาจะเยอะมากแค่ไหนค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างในโอเคค่ะตอนนี้โอก็เข้ามาข้างในน้ำตกผิวแล้วนะคะก็ซื้อตั๋วมาเนาะสำหรับผู้ใหญ่ก็จะใบละ40 บาทแล้วก็สำหรับเด็กเนี่ยก็จะ20 บาทค่ะถ้าใครแบบว่ามีแรงเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องนั่งรถเก๋าเข้ามาเนาะแต่ตะเกียโอขอนั่งรถเก๋าเข้ามาเพราะว่ามันเป็นทางที่ชันนะคะมันเหมือนมันขึ้นดอยมาค่ะก็นิดนึงนะขอนั่งรถกอล์ฟแล้วกันขนาดนั่งรถกอล์ฟมานะคะยังเหงื่อแตกเลยยังร้อนเลยอะไรเงี้ยค่ะก็โอเคข้างหลังโอเนี่ยอาจจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะก็คือเขาเรียกว่าที่เก็บอัฐิอะค่ะอัฐิของพระมเหสีของรัชกาลที่5นะคะเขาบอกว่าเรือล่มค่ะเกิดจากเรือล่มเนาะพระมเหสีเรียกว่าอะไรน่าจะประมาณเนาะประมาณนั้นก็เกิดจากเรือล่มทีนี้เขาก็เลยเอาอัฐิมาไว้ที่นี่บางส่วนนะคะแล้วก็สังเกตนะคะว่ารอบๆธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะต้นไม้ใบหญ้านะคะเป็นแหล่งที่แบบว่าน้ำตกผิวโอลืมบอกว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเขาสะบาปเพราะถ้าใครดูจากคลิปคราวที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าโอพาล่องเรือจากหนองบัวนะคะโอพาล่องเรือจากหนองบัวแล้วตอนนี้ก็มาที่เขาสะบาปแล้วมาถึงน้ำตกผิวค่ะดูบรรยากาศข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะคะก็จะมีเด็กๆเล่นกันเนาะค่ะแล้วเดี๋ยวโอจะพาไปดูปลาชัดๆเลยค่ะปลาชัดๆกันที่น้ำตกกันเลยนะคะโอเคค่ะจะเห็นปลากันไหมคะอันนี้โอไม่แน่ใจนะว่าปลาจำศีลหรือว่าอะไรกันแน่ทำไมถึงนิ่งกันได้ขนาดนี้ล่ะถ้าสมมติโอรองเท้าลงไปจุ่มดูนะว่าจะเป็นยังไงดูสิคะไม่กลัวเลยแบบว่าก็ยังอยู่ได้แล้วนี่ปลาเป็นๆทั้งนั้นนะคะไม่ใช่รูปปั้นหรืออะไรที่มันลอยลงในนี้นะ จริงๆทำไมเขายังอยู่กันได้เนาะไม่เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของคนไปเลยดูสิเรื่องว่าเขาก็อยู่เฉยๆแต่ก่อนเนี่ยเขาจะให้แบบว่าเอาถั่วฝักยาวค่ะมาให้ปลากินด้วยเนาะแต่แบบช่วงนี้เหมือนไม่ให้แล้วว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำให้แบบน้ำเสียค่ะ ซึ่งมาทุกคนก็จะได้อยู่ท่ามกลางฝูงปลาอยู่แล้วเนาะไม่จำเป็นต้องให้อาหารเขาก็ได้เขาก็อยู่แบบนี้ค่ะนิ่งๆเหมือนกำลังจำศีลอยู่คืออยู่นิ่งๆเลย เยอะมากเลยค่ะอยู่ทั่วทั้งแบบว่าอันนี้เขาจะเรียกว่าอ่างเนาะตะกี้เขาบอกว่าลงอ่าง น้ำตกผิวนะคะโอเคค่ะก็ดูกันไปเนาะชมบรรยากาศแกล้งปลาค่ะแกล้งปลาแปลกใจมากเลยมีอยู่กันได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันดีกว่านะคะว่าจะมีอะไรต่ออีกค่ะสำหรับปลาที่แบบว่าเป็นปลาจริงนะคะไม่ใช่รูปปั้น แต่ก็อยู่กันนิ่งได้มากเยอะมากเลยค่ะเนี่ยทั้งสระเลยนะคะก็จะเป็นปลาทั้งหมดเลยดูแบบไม่กลัวคนเลยถ้าใครมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะมานะคะน้ำตกผิวค่ะที่จันทบุรีค่ะมาได้เลยเดี๋ยวตามไปดูต่อไปนะคะว่าจะมีอะไรเนาะเดี๋ยวข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบว่าน้ำตกแต่ตรงนี้คือเหมือนเป็นที่พักของน้ำตกแล้วอะค่ะพอลงจากน้ำตกหลายๆชั้นลงมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทางที่พักน้ำในน้ำเย็นมากเลยค่ะขาลงไปจุ่มในน้ำเย็นแล้วปลาก็นิ่งมากเลย โอเคเดี๋ยวไปต่อกันเลยค่ะโอเคค่ะก็ได้มาถึงกันแล้วนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่าอ่างผิวนะแล้วข้างบนก็จะเป็นน้ำตกค่ะช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าฝนเนาะน้ำมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะแต่เขาก็ยังมีน้ำให้ตลอดทั้งปีนะคะแล้วก็ปลาเนี่ยก็จะเยอะข้างบนเนี่ยอาจจะน้อยกว่าข้างล่างนิดนึงแต่ว่าก็มีค่ะเนี่ยอย่างเช่นข้างในเนี่ยค่ะ
ดูอย่างที่น้องๆเขาเล่นกันนะคะปลาก็จะเยอะมากตรงนี้ เพราะว่าเป็นอ่างตรงไหนที่เป็นน้ำนิ่งเนี่ยปลามันก็เยอะตรงนั้นค่ะเนี่ยสังเกตได้เลย เยอะมาก ฟังรู้อะไร เห็นไหมเยอะมากดูน้องเล่นกัน ใช่ฟังเข้า ดูดูปลาที่นี่เขาไม่กลัวคนเลยนะคะ อ้าวไล่พี่เขาไปละ ทางนี้ พอแล้วไปไหนนี่ไงเห็นไหมคะปลาเยอะมาก แล้วที่นี่พอเขาแบบว่าไม่ให้แบบว่านักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลาเนี่ยน้ำมันก็จะใสขึ้นเยอะมากค่ะจากแต่ก่อนเนี่ยเขาจะให้แบบว่าเอาถั่วมาให้ปลากินได้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าบางทีปลาเขากินไม่หมดมันก็จะทำให้น้ำเสียค่ะหรือว่าบางทีแบบว่าปลาเขาอื้อออกมาเนาะกลายเป็นว่ามันเป็นมูลปลาที่แบบเยอะเกินไปก็ทำให้น้ำเสียได้อะค่ะเฮ้ยโอเคค่ะ แอดมินแบงค์อยากออกกล้องบ้างนะคะปุ้งส่งพิวกันแล้วค่ะนี่แอดมินแบงค์นะคะแอดมินที่คอยทำคอนเทนต์ให้เราได้ดูกันตลอดเวลานะคะเอาดิเอาแล้วนะเอาแล้วนะอะไรอ่ะพี่บูม ดูค่ะ ธรรมชาติล้มลื่นมากเลยค่ะ น้ำเย็น ถ้าใครมาน้ำตกพิวนะคะ อย่าลืมเตรียมชุดมาด้วยนะคะ จะได้เล่นน้ำกันแบบว่าสนุกนะคะจะมีนักท่องเที่ยวมากันตลอดปีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่มาจันทบุรีเนี่ยก็จะมาที่น้ำตกพิวกันตลอดค่ะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะก็ที่นี่เขาก็จะมีพี่ที่เขาดูแลรักษาน้ำตกพิวเนี่ยเหมือนเป็นแบบว่าพี่ที่เขารักษาความสงบเรียบร้อยน้ำตกพิวเขาก็จะดูตามจุดอยู่แล้วอะค่ะว่าตรงไหนที่บอกว่าห้ามเข้าก็คือห้ามเข้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำตามกฎกติกากันไปเนาะจะได้บอกว่าเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขค่ะดูสิปลาโอ้ยนั่นเมื่อก่อนถ้ามาเล่นถ้ามานั่งตรงนู้นนี่ไม่ได้ถามไปโดนน้ำลูกเดียวไอ้อย่างน้ำตกของนู้นอ่ะ
ตัวโอเคค่ะ วันนี้อกก็พาเที่ยวน้ำตกผิวกันไปแล้วนะคะ ก็อาจจะได้เห็นแบบปลาเยอะๆเนาะที่ปลาอยู่กับคนได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แปลกดีนะคะที่แบบอยู่นิ่งมากเหมือนรูปปั้นเลยเนาะพอเวลาไปใกล้ก็แบบว่าก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กลัวคนเลยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของคนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะใครที่มาจันทบุรีเนาะก็อย่าลืมมาน้ำตกผิวกันนะคะที่นี่ก็น้ำเย็นค่ะปลาเยอะค่ะ ลองมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้โอก็พาเที่ยวน้ำตกพิวแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วอาทิตย์หน้าเราจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้แอดมินโอบายแพมบ้าเจมก็ขอสวัสดีค่ะ